สวัสดีค่ะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะอันนี้ชื่อว่าจูนะคะส่วนคนนี้คือเล็กนะคะจูเป็นคนหูดีนะคะส่วนเล็กเป็นคนหูหนวกเหตุผลที่เรามาอัดคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะก็เพื่อที่ว่าจูกับเล็กเนี่ยคิดกันว่าเราอยากจะช่วยทำคลิปวิดีโอนะคะเพื่อช่วยพ่อแม่ที่เป็นคนหูหนวกแต่เขามีลูกเป็นเด็กหูดีนะคะแล้วก็มีญาติช่วยเลี้ยงดูเนื่องจากเด็กทุกคนเนี่ยโดยธรรมชาติเมื่อคลอดออกมาเนี่ยเขาจะสามารถได้ยินเสียงเลยนะคะแล้วก็แต่ว่าเขาจะยังไม่รู้ว่าที่มาของเสียงนั้นเนี่ยคือมาจากไหนแล้วก็คือเสียงของอะไรจนเมื่ออายุเข้า6 ถึง 10 เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกเสียงอ้อแออ้อแอเพื่อที่จะเรียนเสียงเมื่ออายุไปถึง10 ถึง 12 เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มออกเสียงเรียกพ่อและแม่ได้นะคะถ้าเด็กที่ได้รับการพัฒนาที่ดีเนี่ยเขาก็จะสามารถพูดได้เร็วในช่วงนี้ในขณะที่มันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่พ่อแม่เป็นคนหูหนวกแล้วก็ไม่มีญาติช่วยเลี้ยงดูเด็กกลุ่มนี้เนี่ยพ่อแม่จะไม่สามารถออกเสียงเพื่อที่จะให้ลูกเรียนเสียงได้อันนี้ก็เลยจะเป็นปัญหาทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านการพูดที่ช้าออกไปนะคะจูกับเล็กก็เลยคิดกันว่าเราจะทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับครอบครัวการออกเสียงคำว่าพ่อแม่หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องรูปทรงเรื่องสัตว์เรื่องเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันหรือของที่เด็กๆจะต้องเห็นในชีวิตประจำวันนะคะก็คือจะทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆทำเป็นเรื่องๆไปนะคะซึ่งจูหวังว่าคลิปวิดีโอที่จูกับเล็กได้ทำเนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหูหนวกนะคะแล้วก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดเนี่ยจูกับเล็กก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจูจะให้เล็กเขาอธิบายเป็นภาษามือนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่จูได้พูดไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญเล็กเลยค่ะ